สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ชีวิตจะไปเซ็ตทันนะคะไปเลยขึ้นรถตรงไหนนั่งรถอะไรไปครับ รถตู้ไปเลยน่าจะค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าจะข้ามทางหนูต้องให้พ่อต้องให้ผู้ปกครองข้ามด้วยนะคะเพราะว่ารถมันเยอะครับป้าภาพสวัสดีครับป้าภาพไปไหนบอกป้าภาพเป็นหนุ่มแล้วไม่เห็นพี่อัดนานแล้ววนหาพี่อัดอยู่ป้าเพิ่งไปหาพี่อัดมาอยู่ดีๆก็ถามหาพี่อัดกับป้าภาพไม่ค่อยเห็นเลยครับตัวเบลโลเลยเมื่อกี้ไปเจอพระภาพครับแต่ข้ามมาหนูนะคะต้องให้ผู้ปกครองกล้าด้วย ไม่ได้ข้ามค่ะไปขึ้นรถตู้จอดอยู่ตรงไหนเดินไปเลยยังไม่สุดท้ายหรอกลูกสวัสดีครับหรือยังผู้บ่าวต้องรอรอบสองแล้วผู้บ่าวรอรอบสองเต็มแล้วลูกอันนี้เต็มแล้วเรามาช้าเต็มแล้วก็รอแป๊บหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวก็มาเนาะไปแล้วจะรอดไปไหมเนี่ยเซ็นทรัลเนี่ยลูกดีใจเหรอลูกโอ้คันใหม่ใหญ่กว่าเดิมเพิ่งเคยเห็นคันใหม่ใหญ่กว่าเดิมจะนั่งตรงไหนล่ะลูกโอ้ใหญ่กว่าเดิมเลือกที่นั่งได้ตามสบายไหนตรงนี้ด้วยอุ้ยใหญ่จริงนุ่มด้วยมีแอร์ตรงนี้ด้วย
ดกระดิ่งก็ติดตามช่องจิวิแค่นะครับเราอย่าลืมช่องจิวิบายแฟมิลี่